สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดาราพาเพลินค่ะไม่ใครว่าตรงนี้ใครเป็นคนทใครทำนะคะ ำพายุหรือเปล่าพายุไม่น่ารักหรือเปล่า